เล่นเล่นจับกำลังเล่นอยู่ไปตรงนู้นเลยปะอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะกลายเป็นฝากลายเป็นฝามันเป็นกล่องสีฟ้า ครับ กล่องอันนี้ มืออย่าไว้แต่ก็ท้ายคลิปอยู่ นี่คืออะไร โอเค อันนี้ที่กดอะไรอ่ะเอาไว้ทำอะไร โอ อ่ะ เคนี่แหละ เอาไว้ถ่ายคลิป